เราก็ต่อนิดนึงนะคะดิฉันก็อยากจะนำเสนอคำและรูปแบบของประโยคที่แสดงวัตถุประสงค์ในการวิจัยซึ่งเป็นผลงานวิจัยของอาจารย์ศิรวิทย์ธรรมพานิชและดิฉันได้ทำการวิเคราะห์บทความจำนวน160บทความแล้วเราก็วิเคราะห์ลงไปนะคะว่ามีประโยควัตถุประสงค์สักกี่ประโยคนะคะใน160บทความนี้ก็พบว่ามีประโยคที่แสดงวัตถุประสงค์อยู่ทั้งหมด133ประโยคหลังจากนั้นเราก็วิเคราะห์ต่อนะคะว่าประโยคแต่ละประโยคเนี่ยเขามีรูปแบบไหนนะคะแล้วก็จับรูปแบบที่เหมือนกันมารวมกันไว้ตามที่ดิฉันได้บอกแล้วว่าภาษาเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์มีระเบียบมีแบบแผนของเขาเพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถที่จะจัดกลุ่มเพื่อที่จะหารูปแบบของภาษานะคะ language pattern ได้ที่นักวิจัยนะคะเขาใช้ในการเขียนแสดงวัตถุประสงค์ในขณะเดียวกันเราก็ได้ศึกษาคำที่แสดงวัตถุประสงค์ด้วยนะคะแล้วก็ tense หรือการที่เขาใช้ในการแสดงวัตถุประสงค์ค่ะโดยเราก็ตั้งสมมติฐานไว้ว่าอย่างน้อย3รูปแบบที่ดิฉันได้นำเสนอท่านไปว่าเราใช้สอนนักศึกษาของเราที่มหาวิทยาลัยมหิดลก็จะเป็น3รูปแบบที่น่าจะปรากฏอยู่ในบทความวิจัยที่นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเขาเขียนเราก็มาดูนะคะว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันที่1เรามาดูคำเนื้อหานะคะหรือเราเรียกว่า content words นะคะคำเนื้อหา word คือคำ content คือเนื้อหาภาษาไทยก็จะเรียกว่าคำเนื้อหาของวัตถุประสงค์หรือคำที่เขาใช้ในการบ่งบอกวัตถุประสงค์เราก็พบว่ามีทั้งหมด68คำนะคะ68คำแบ่งเป็น3กลุ่มคือกลุ่มคำที่อยู่ในความถี่สูงมี45คำคำเชิงวิชาการมี15คำและคำที่ไม่อยู่ในกลุ่มคำที่มีความถี่สูงหรือ high frequency word นะคะและคำที่ไม่อยู่ในกลุ่มคำเชิงวิชาการ academic word list มีอยู่8คำนะคะสรุปคำที่เจอบ่อยใน68คำเนี่ยมีอยู่45คำส่วนคำที่อยู่ในกลุ่มเชิงวิชาการมี15คำคำที่ไม่ได้อยู่ในทั้ง2กลุ่มนี้มีอยู่8คำเรามาดูกลุ่มที่1นะคะคำที่แสดงวัตถุประสงค์อยู่ในกลุ่มของคำความถี่สูงมีคำว่าอะไรมั่งนะคะดิฉันคงไม่อ่านทั้งหมดนะคะก็คือจะให้ท่านดูจากชีทเองคำที่1ที่เจอเยอะคือคำว่า review 22%คำต่อมาก็คือ article มี46คำ discuss 21 provide 17แล้วก็ focus 14 present 14 describe 8นะคะที่เหลือก็เจอน้อยลงมานะคะเจออย่างละคำก็มีเยอะนะคะเช่นคำว่า gain give important literature พวกนี้นะคะท่านดูเอาว่ามีคำว่าอะไรมั่งต่อไปคำเนื้อหาที่อยู่ในกลุ่มของวิชาการนะคะอยู่ในกลุ่มของคำวิชาการมีคำว่าอะไรมั่งมีคำว่า aim มีคำว่า highlight summarize briefly explore paper อันนี้เป็นคำที่มีความถี่สูงนะคะส่วนที่เหลือก็มีการเจอน้อยลงทีนี้คำที่ไม่อยู่ในกลุ่ม1กับกลุ่ม2ที่กล่าวมามีคำว่าอะไรบ้างมีคำว่า say essay text นะคะ concentrate optimize outline sketch underscore และ workshop นะคะอันนี้คือคำที่เจอมาดูอันที่2 tense นะคะ tense อันนี้น่าสนใจ
งานวิจัยที่ผ่านมาพบว่า tense ที่ใช้ในการเขียนวัตถุประสงค์เนี่ยจะเป็นอดีตการแต่ในการวิจัยครั้งนี้เนี่ยเป็น present tense ถึง 78%เป็น present tense ถึง 78% แล้วก็ future 16ดิฉันลืมบอกไปอีกอันหนึ่งคือบทความที่เราเอามาศึกษาเนี่ยเป็นรีวิวนะคะเป็นรีวิวอาร์ติเคิลของสัตว์ทดลองซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากงานวิจัยงานเขียนงานวิจัยอันอื่นเอามาดูต่อเช่นนะคะที่แสดงความเป็น present tense เนี่ย in this article นะคะในบทความนี้ we show that show เฉยๆเลยนะคะไม่มี ed แสดงความเป็น present tense it is possible มันเป็นไปได้ to create a reproducible ovine model เป็นรูปแบบทางด้านสัตว์ทดลองของเขาซึ่งดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคืออะไรแต่เรามองออกว่าลักษณะภาษาเป็นยังไง of post infarct นะคะ infarct นี่ก็จะเป็นถ้าเผื่อไอ้ myocardial infarction อย่างนี้ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจตายนะคะ infarct นี่ก็คือหลังที่เซลล์หรือกล้ามเนื้อตายเนี่ย post infarct DCM by inducing an anterolateral infarct of นะคะโดยการใส่ไอ้ตัวเนี้ย approximately 25% เข้าไปเราก็รายละเอียดนะคะ technical term รายละเอียดของเนื้อหาเฉพาะสาขาดิฉันก็ขอมอบให้นักวิจัยแต่ละท่านนะคะทำความเข้าใจเอาเองว่าคืออะไรแต่สิ่งที่เราจะชี้ลงไปในตอนนี้ก็คือคำที่แสดงวัตถุประสงค์เขาเป็น present tense มาดูตัวอย่างที่สอง in this review นะคะในการทบทวนครั้งนี้เนี่ย we highlight นะคะ we highlight เป็น verb ไม่มี ed เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้ท่านดูว่าในบทความของสัตว์ทดลองวารสารสัตว์ทดลองเนี่ยเขาใช้ประโยควัตถุประสงค์เป็น present tense มากที่สุดถึง70%กว่าส่วนที่เหลือท่านทำความเข้าใจเอามาดูตัวอย่างที่3ก็เหมือนกัน The objective of this review วัตถุประสงค์ในการรีวิวครั้งนี้ is to describe นะคะเพื่อที่จะอธิบายนะคะเห็นไหมคะเหมือนกับแพทเทิร์นที่เราเพิ่งพูดกันไปนะคะแพทเทิร์นที่1 is to describe บวก verb ช่องที่1 the feature of the normal neurogenic niche อธิบายรูปร่างของ neurogenic niche ของเขาตัวอย่างที่4ใช้คำกริยาตรงไปเลย This article discusses บทความเนี้ยอภิปรายอะไรนะคะ discuss ลงท้ายด้วย s 2 ตัวเพราะฉะนั้น this article เป็นเอกพจน์บุรุษที่1คำกริยาต้องเติม s แต่เนื่องจากคำเนี้ยลงท้ายด้วย s 2 ตัวก็เลยต้องเติมเป็น es discuss อะไร the variety of neoplasia observed in zebrafish discuss variety ความหลากหลายของ neoplasia นะคะก็คงจะเป็นnucleus เป็นเซลล์อะไรสักอย่างหนึ่ง observe in ที่เขาสังเกตได้จาก zebrafish นะคะปลาที่มีลายเหมือนม้าลายแล้วเขาก็อธิบายต่อไปท่านก็เฉพาะสาขาท่านก็ไปอ่านดูนะคะดิฉันไม่อธิบายเพิ่มเดี๋ยวอธิบายผิดอธิบายถูกไม่ดีนะคะแต่มาชี้ตรงนี้ให้ฟังชี้ให้เห็นว่าลักษณะการเขียนประโยคของเขานี่ก็คืออย่างตัวอย่างที่4นะคะก็เข้ากับแพทเทิร์นที่3ของเราที่ว่าทำอะไรใช้กริยาบอกตรงไปเลยนะคะแล้วก็เป็น present tense ค่ะตัวอย่างที่5 this review นะคะบทความรีวิวเนี่ย aims to นะคะมีเป้าหมายที่
นะคะ to ต้องบวก verb ช่องที่1 to show that แสดงให้เห็นว่า non-invasive brain imaging strategy แสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์การใช้ภาพสมองแบบไม่มีการทำลายสมองอะไรสมองเนี่ยนะคะเป็นยังไงนะคะเขาใช้ aims เติม s เพราะว่า this review เป็นเอกพจน์บุรุษที่3 example ที่7นะคะ because animal model may be exact in all feature of the disorder being studied รูปแบบเนี้ยก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของทั้งหมดที่มันผิดปกติที่เรากำลังจะศึกษาอยู่คอมมา because นะคะเราเรียนมาแล้วนะคะเป็นประโยครองขึ้นต้นประโยคเพราะนั้นต้องใส่คอมมา it is important มันมีความสำคัญ it is important to investigate ที่จะศึกษานะคะ it is important to investigate อะไรล่ะ the strength and weakness นะคะความข้อดีข้อด้อยของอันนี้นั่นเองนะคะตัวอย่างที่1 ถึง 7ก็เป็น present tense นะคะ